ผมว่ายุคนี้นะครับหลายๆคนเป็นกันฮะคุณอย่าปฏิเสธตัวเองเลยครับว่าเวลาคุณเข้าประชุมบริษัทเนี่ยนะฮะคุณจะลืมทุกอย่างที่คุณประชุมมาหลังจากที่จบการประชุมเดินออกมาจากห้องปั๊บคืนคนพูดหมดเลยนะฮะจะพรีเซนต์อะไรมาก็หายแวบแบงค์ไปเลยโอเวอร์เวมจำอะไรไม่ได้เลยนะฮะซึ่งมันก็มีทางแก้ไขอยู่บางคนจะวิธีการอัดเสียงแล้วไปให้ AI ถอดเสียงนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะก็ต้องเสียเวลาอะไรมากมายอีกนะครับผมหรือบางคนก็ค่อยมาถอดเทปค่อยมาฟังทีหลังสรุประหว่างที่ถอดสิ่งที่ประชุมไปเมื่อกี้หลับนะฮะหลับระหว่างฟังไปเลยซึ่งเป็นสิ่งที่อยากทำในห้องประชุมถูกไหมแต่ว่าตอนประชุมทำไม่ได้ไงตัว VM เนี่ยครับผมก็ได้ออกเครื่องมือนะครับผมในการที่จะช่วยสรุปจดบันทึกการประชุมที่ผมรู้สึกว่าณปัจจุบันนะครับที่ลองมาหลายๆตัวเนี้ยทำงานได้เวิร์กสุดใช้งานได้จริงสุดเอาไปปรับใช้กับการทำงานได้จริงสุดนะฮะซึ่งตัวล่าสุดนะครับที่ผมได้ลองก็คือตัวนี้ครับนี่ผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะ VM Open Note ครับผมตัวเนี้ยออกมาแก้ปัญหาที่หลายๆคนน่าจะเป็นกันนะครับจากรุ่นที่แล้วครับจะเป็นรุ่นนี้ฮะ Nano Plus ครับผมซึ่งเป็นหูฟัง In-earนี่อย่างนี้เป็น In-ear นะครับผมซึ่งผมก็เคยชมแล้วว่ามันแบบทั้งเสียงดีทั้งใช้งานดีแบบชอบมากๆนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนครับไม่ใช่ทุกคนที่ชอบหูฟัง In-ear เขาก็เลยออกตัวนี้มาครับเป็นแบบ Open Ear นะฮะเป็นแบบคล้องหูนะครับผมซึ่งผมจะให้ดูดีไซน์ก่อนนะฮะให้ดูข้างเดียวพอนะครับขนาดเนี่ยค่อนข้างกำลังดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับหูฟัง Open Ear แบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมนะฮะไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเลยนะฮะด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับที่ทิ้งตัวลงมาตรงนี้เพื่อสมดุลบาลานซ์กับตัวโมดูลด้านในตัวนี้นะครับซึ่งโมดูลเสียงเนี่ยจะเป็นตรงนี้นะฮะลำโพงปล่อยเสียงนะครับจะมี2ตัวฮะจะมีตัวตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นตัวปล่อยเสียงทริเบิลแหละนะครับแล้วก็ตัวด้านในนะครับก็น่าจะเป็นตัวลำโพงไดนามิกนะครับแล้วด้านบนเนี่ยนะฮะก็จะมีปุ่มไมโครโฟนครับสีดำๆแล้วก็ด้านล่างก็จะมีไมโครโฟนด้วยนะฮะส่วนที่เป็นเซาะร่องตรงนี้นะครับที่เป็นเซาะร่องตรงนี้เป็นการบอกว่าจุดสัมผัสในการสั่งงานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนซึ่งตัวนี้นะครับจะใช้การบีบในการสั่งงานนะครับมาดูดีไซน์เพิ่มเติมครับด้าน texture เนี่ยนะครับจะเห็นว่าพรีเมียมมากนะครับจะออกเป็นผิวหนังสีดำๆนะครับผมจริงๆน่าจะเป็นวัสดุ PU แหละครับแต่ว่าทำ texture ให้เป็นแบบหนังนะครับผมซึ่งดูพรีเมียมมากแบบสวยมากนะฮะเวลาใส่เข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับคล้องเข้าไปปุ๊บประมาณนี้ครับนี่ซึ่งการสวมใส่เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสบายบางตัวเนี่ยถ้าเกิดใครเคยใช้หูฟัง Open Ear เนี่ยนะครับจะรู้สึกเลยว่ามันมีความแบบหนีบหูอยู่พอสมควรนะฮะแต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ากำลังดีไม่แน่นๆจนเกินไปแล้วก็ยังได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนอยู่เพราะว่าหูฟัง Open Ear บางตัวเหมือนกันที่ว่าตัวโมดูลเสียงเนี่ยนะครับจะไปบังรูหูเลยซึ่งมันก็ดีในแง่ที่เราได้รับเสียงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่ามันก็จะไปกันเสียงข้างนอกมากเกินไปหน่อยนะครับผมแต่ตัวเนี้ยกำลังดีนะฮะมีการเปิดช่องหูให้เราได้ยินเสียงข้างนอกนะฮะซึ่งถามว่าในการใส่มีข้อสังเกตบ้างไหมมีเล็กน้อยครับอาจจะด้วยความที่ผมเป็นคนหูใหญ่นะครับผมอย่างที่บอกไปผมรีวิวหูฟังมามากมายนะครับจะบอกเสมอว่าผมเป็นคนที่หูใหญ่นะฮะทั้งรูหูใหญ่แล้วก็ตัวใบหูใหญ่ด้วยในบางจังหวะที่เราใส่นานๆก็จะมีรู้สึกแบบว่าระคายหน่วงรัดหูบ้างนะฮะบ้างนานๆทีก็แค่แบบถอดออกมาขยับนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ก็ใส่ได้นะฮะแล้วก็ใส่ได้ยาวๆทั้งวันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าเราจะต้องประชุมตอนไหนมีลูกค้าโทรเข้าตอนไหนจะเดินเข้าห้องประชุมแล้วก็สามารถที่จะกดบันทึกได้ทันทีถ้าเกิดเราใส่หูฟังอยู่ตลอดนะฮะเวลารับสายโทรศัพท์อะไรก็สะดวกนะครับผมตรงเนี้ยชอบมากนะฮะซึ่งน้ำหนักแต่ละข้างนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่10.5 กรัมเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าเบามากแต่ในความเบานั้นก็ไม่ได้ลดทอนเรื่องของแบตเตอรี่ไปเลยนะครับแบตเตอรี่ตัวหูฟังนะครับเขาบอกว่าชาร์จเต็มนะฮะใช้งานได้สูงสุด19 ชั่วโมงนะครับฟังไม่ผิดนะฮะ19 ชั่วโมงรวมกับกล่องชาร์จเนี่ยนะครับใช้งานได้ทั้งหมด53 ชั่วโมงนะฮะก็คือว่าคุณอาบน้ำแต่งตัวเสร็จคุณใส่ฟังเพลงบน BTS รถไฟฟ้านั่งรถนู่นนี่นั่นประชุมตอนขับรถอะไรอย่างเงี้ยไปถึงออฟฟิศคุณใส่ยาวๆทั้งวันจนกลับบ้านคุณค่อยถอดก็ได้นะครับแบตไม่หมดแน่นอนนะฮะและตัวนี้นะครับจะมีระบบ Flat Record ด้วยนะครับผมบางที
เวลาที่เราคุยงานกับผู้ใหญ่เราคุยงานกับลูกค้าแล้วเราไม่อยากที่จะเสียมารยาทหยิบมือถือขึ้นมาแบบกดบันทึกเสียงอะไรเงี้ยสมมติเรานั่งฟังอยู่นะครับแล้วก็ครับแล้วเราก็กดค้างฮะแล้วมันก็จะดังตริ้งเนี่ยนะครับก็คือแฟลชเรคคอร์ดแล้วเราก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะครับผมในสิ่งที่เรากำลังคุยอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมันก็จะทำให้ eye contact หรือว่าการ concentrate กับการประชุมเนี่ยมันยังอยู่นะครับผมการพูดคุยต่างๆก็ยังที่จะ continue ไปต่อได้ซึ่งตรงนี้สำคัญมากในยุคนี้นะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปไงในการที่จะคุยงานทุกวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนอยู่กับหน้าจอคอมหน้าจอมือถือเยอะๆเนี่ยนะครับผมทำให้การที่จะมีคอนแทคกับมนุษย์กันเองอะครับในการคุยงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันน้อยลงแล้วพอเวลาเราเจอกันทีนึงได้คุยงานกันทีนึงได้สื่อสารกันทีนึงอะครับการที่ได้สื่อสารกันได้เต็มที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะฮะและผมเข้าใจว่าในใจคุณอะแม่งขี้ลืมง่ายฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมาช่วยให้การคุยงานการคุยกันต่างๆกับมนุษย์ทั่วไปเนี่ยนะครับมันทำได้ราบรื่นขึ้นแล้วก็เนื้อหาสาระสำคัญในการคุยงานต่างๆเนี่ยมันไม่ตกหล่นไปไหนนะฮะซึ่งพอเราบันทึกเสร็จนะครับจะสนทนาเสร็จเงี้ยเราก็กด1ทีครับมันก็จะดังตึ้งอีกทีนึงก็คือหยุดเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ค่อยมาเปิดแอปของ VM ทีหลังนะฮะแล้วก็กดค้างเพื่อให้ตัวแอปเนี่ยนะครับมันดาวน์โหลดตัวเสียงเนี่ยลงไปในแอปแล้วก็แปลงเอา text ออกมาได้สรุปสิ่งที่เราพูดคุยกันได้นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยผมเอาไปใช้จริงในการประชุมนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับผมก็เอาไปใช้ในการประชุมจริงมาสักพักเหมือนกันนะฮะผมอยากจะให้ดูตัวนี้ก่อนถ้าเกิดเราเข้ามาที่มีนะครับจะเห็นเลยว่าตัวแพนเบสิกเนี่ยนะครับที่เขาให้มา600นาทีเนี่ยนะครับต่อเดือนนะฮะผมซัดไปแล้ว386นาทีนะฮะโอ้โหประชุมอะไรกันนักกันหนานะครับแล้วถ้าเกิดเราไม่พอเรากดเข้าไปซื้อเพิ่มได้ครับอยู่ที่เดือนละ375 บาทเรียบร้อยครับต้องจ่ายตังค์ซื้อตัวอัลตร้าไปเลยนะฮะเพราะว่าแพ็กเกจเบสิกไม่พอครับไม่พอยังไงผมเอาไปใช้อย่างอื่นอีกนอกจากบันทึกการประชุมผมไปเจอสิ่งที่มันทำให้ชีวิตความ productivity เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะฮะก็คือว่าตอนนี้ผมติดดูช่องอาลีอับดาวซึ่งถ้าเกิดใครที่รู้จักคุณอาลีอับดาวเนี่ยนะครับคุณพี่คนนี้เนี่ยนะฮะจะรู้ว่าแกพูดเร็วมากนะครับพูดเร็วมากจนบางทีเนี่ยเราแคชอัพไม่ทันนะครับว่าเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องไหนเรื่องอะไรอยู่นะฮะซึ่งตัวVM Open Note เนี่ยก็มาช่วยตรงนี้ได้เยอะพอสมควรนะครับช่วยยังไงสมมติผมดูคลิปเขาอยู่เนี่ยเขาสอนอันนี้เป็นคลิป how to read more books ก็คือจริงๆเนี่ยชื่อคลิปมันคือว่าทำยังไงให้เราอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นแต่จริงมันคือเรื่องของการหลีกเลี่ยงการใช้โซเชียลมีเดียให้เรามีชีวิตในการทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับผมสมมุติเราก็เล่นไปนี่ในหูเราก็ดังไปใช่ปะเราเปิดแอป VM ขึ้นมา VM app แล้วเข้าตรงนี้ครับปกติเนี่ยเราจะเข้า Live Recording เพื่อบันทึกการประชุมแต่อันเนี้ยผมจะเลือกเป็นตัว Audio and Video Recording ปั๊บมันก็จะ record ไปแล้วเราก็เอาเนื้อหาที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะครับมาไว้ดูทีหลังได้มาสรุปต่างๆได้นะครับผมเพื่อเอาไว้ใช้งานในครั้งต่อไปนะฮะแล้วเราจะมีตัวนี้ด้วย Subtitle Mode อันนี้ผมชอบมากนะครับปั๊บนี่มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาเลยเห็นไหมเป็นตัวหนังสือวิ่งมาเลยทีนี้แล้วที่มาขึ้นบ้านอะไรตรงกลางจอเขาขยับได้ครับเขาขยับได้แล้วเราก็เลือกภาษาได้ให้เขาแปลเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเพื่อให้เราแบบแคชอัพเนื้อหาได้ทันเพราะว่าเอาจริงศัพท์เขาก็ค่อนข้างที่จะหลายๆอันก็เราแปลไม่ออกนะครับตัวเนี้ยถ้าเกิดช่วยแปลเป็นไทยในบางคำได้เราก็ดีเหมือนกันในการที่จะเอามาดูเนื้อหาทีหลังนะครับมาสรุปเนื้อหาทีหลังนะฮะปรับความเข้มได้นะฮะสมมุติเอาสักนี่ 90% ก็จะเกือบดำสุดไปเลยนะฮะเราก็จะเห็นเป็นซับพร้อมแปลขึ้นมาอย่างนี้ตรงเนี้ยเป็นประโยชน์มากแล้วก็ใช้ไปเยอะมากนะครับผมทีนี้มันก็จะมีอีกอันนึงก็คือว่าหลังจากที่เราบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมาอยู่ในมือถือเราด้วยก็คือใน Account เราเลยนะครับที่เป็น Cloud Account เราเลยของ VM เนี่ยนะครับมันก็จะบันทึกในนี้ทำให้เราสามารถที่จะใช้ในการมาดูทีหลังอ่านทีหลังได้อย่างนี้เคล็ดลับการสร้างคอนเทนต์ให้เติบโตอย่างมืออาชีพเนี่ยนะครับผมอาลีอับดาวเหมือนกันครับก็สรุปให้เลยนะฮะนี่สรุปให้เป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะไล่อ่านเพื่อเอามาแคชอัพทีหลังเผื่อเราแบบฟังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องยอมรับตัวเองว่า
ภาษาอังกฤษมันไม่ใช่มาเตอร์ทังเราอะเราฟังไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้แตกขนาดนั้นก็ตัวเนี้ยมาช่วยได้มากๆนะครับผมสรุปเป็น mind map ได้เหมือนกันนี่ทำเป็น mind map ก็ได้ทำเหมือนกับแบบบันทึกการประชุมอื่นเลยหรือว่าจะเข้าไปอ่านตัว transcript เต็มเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยช่วยได้เยอะในการใช้ทำงานต่างๆอย่างอันนี้ผมให้สรุปพอดแคสต์คุณแมดดาเวล่ากับอาลีอัปดาวเนี่ยนะฮะเขาคุยกันเรื่อง The Dark Side of Getting Rich on YouTube ฟีลเหมือนสรุปพอดแคสต์นะครับเหมือนเรามีสรุปพอดแคสต์ไว้ดูของเราเองเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็จะชอบดูสรุปพอดแคสต์อ่านสรุปพอดแคสต์กันใน Facebook ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเรามีเป็นของตัวเองเราไม่ต้องรอคนอื่นมาเขียนให้ตรงเนี้ยเป็นประโยชน์มากนะครับผมอันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนเอาไปใช้กันในโหมดนี้ด้วยก็คือไม่ต้องใช้ประชุมอย่างเดียวใช้แปลภาษาจากพอดแคสต์ต่างประเทศก็ได้นะครับหรือว่ารายการอะไรต่างๆที่เป็นภาษาต่างประเทศที่เราอาจจะฝึกภาษาอยู่ฟังไม่ได้แข็งจับใจความไม่ได้ 100% ขนาดนั้นก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยได้นะฮะใช้ทำอะไรได้อีกบ้างผมพาไปดูนะครับเรามาที่ Record ครับจะเห็นว่ามันจะมีบันทึกการประชุมต่างๆเนี่ยที่อยู่ในเนี่ยเต็มไปหมดเลยเราเข้าไปที่อันนี้จะบอกเลยว่าประชุมไป1ชั่วโมง39นาทีนะครับเข้าไปดูนี่ก็จะมีการ summary สรุปการประชุมทุกอย่างไว้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าเราไปคุยเรื่องประเด็นนั้นประเด็นนี้กันนะแล้วที่ผมชอบเลยคือถ้าเกิดเลื่อนมาล่างสุดจะมี to do list มาให้ครับจะมี to do list มาให้แล้วถ้าเกิดใครที่อยากได้สรุปสั้นกว่านี้ไม่เข้าใจมาที่นี่ฮะ mind map ครับนี่มีสรุปเป็น mind mapping มาให้นะฮะมีสรุปเป็น mind mapping มาให้นะครับผมเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตัว transcript เนี่ยตัว summary เนี่ยทำมาได้ไม่ดีเลยไม่ชอบอยากได้ละเอียดกว่านี้เรา regenerate ได้ครับมันก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมนะฮะต้องการให้มัน casual กว่านี้ต้องการให้มัน formal กว่านี้ทำเป็น paragraph ทำสำหรับ presentation ทำเป็น bullet point ได้หมดเลยนะครับสมมติผมลองเป็น bullet point ปั๊บนี่ก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมเนี่ยเห็นไหมปุ๊บลงมาเลยนะครับผมนี่แต่อันเนี้ยก็ต้องพูดตรงๆว่าพอมันเป็นภาษาไทยอะครับตัวแอปเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ transcript ออกมาแม่นยำ 100% ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าได้เนื้อหาสาระที่เราต้องใช้งานจริงแน่ๆเลยประมาณแบบ 70-80% ได้แน่ๆนะครับผมแล้วสมมุติพอเรา summary ตรงนี้มาเสร็จใช่ปะเราเข้าตรงนี้ครับแชทเราสามารถที่จะคุยต่อได้ถามเกี่ยวกับในแชทนี้ก็ได้หรือถามเรื่องอื่นก็ได้นะครับผมแล้วสามารถเลือกโมเดลได้ด้วยถ้าเกิดดูข้างบนเนี่ยตรงใต้คำว่า New Chat เห็นปะกดลงไปตอนนี้เป็น Claude Haiku 4.5 นี่มีโมเดลให้เลือกนะครับจะ Gemini ก็ได้ ChatGPT ก็ได้ให้เป็น 5.4 นาโนเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อโปรเนี่ยนะครับก็จะได้ตัว Sonnet มาใช้ตัว Claude Sonnet เนี่ยนะครับที่ว่าเก่งๆเนี่ยหรือว่า GPT ก็จะขยับไปเป็นตัว 5.4 ธรรมดาที่ไม่ใช่นาโนซึ่งก็ใกล้เคียงกับปัจจุบันนะครับแล้วราคาถูกกว่าการจ่ายโปรของ AI ที่เราจ่ายกันอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะครับ AI ทุกวันเนี่ยผมใช้อยู่2เจ้านะฮะรวมๆกันก็ประมาณแบบ1,400-1,500แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับก็ย้ายมาตรงนี้ผมว่าก็โอเคนะฮะประหยัดไปขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ใช้ในการแปลเสียงอะไรต่างๆได้นะครับผมซึ่งการรองรับการบันทึกเสียงนะครับไม่ใช่แค่การประชุมอย่างเดียวนะฮะการประชุมออนไลน์ได้แน่ๆการโทรศัพท์ก็สามารถใช้บันทึกได้นะครับผมเวลาที่เราโทรหาอาจจะโทรหา call center product ต่างๆนู่นนั่นที่เราแบบนัดซ่อมนัดแก้ไขไว้อะไรเงี้ยก็บันทึกได้นะครับผมวิดีโอมีตติ้งการประชุมรับสายอะไรได้หมดการแปลภาษาก็ได้นะฮะบางทีเนี่ยนะครับคุณเข้าห้องประชุมที่เป็นภาษาอื่นล้วนเป็นภาษาอังกฤษล้วนเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนแล้วจับใจความไม่ทันฟังไม่ได้สับอย่างเงี้ยคุณบันทึกแล้วมาสรุปทีหลังมาแปลทีหลังได้ทีนี้ครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบใน VM มากก็คือว่าผมเนี่ยพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แอปในมือถือสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ในแอปเดสก์ท็อปที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของผมซึ่งมันสามารถทำงานได้แบบเต็มตากว่านะ Gen Y มันติดใช้คอม Gen Y ไม่ถนัดทำทุกอย่างในมือถือนะฮะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเดสก์ท็อปแอปเนี่ยมันดีมากๆจอใหญ่กว่าทำงานได้ลื่นไหลกว่าเราสามารถที่จะเอาไฟล์เสียงไฟล์สิ่งที่ transcript มาแล้วไฟล์สรุป summary ต่างๆเนี่ยโยนไปให้ AI หลักที่เราใช้งานอยู่โมเดลที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเนี่ยช่วยสรุปการประชุมช่วยวางแผนงานต่างๆได้แบบสะดวกสบายมากนะครับผมตรงเนี้ยจะสะดวกมากๆจะ ChatGPT Claude Gemini อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการจะใช้เลยนะครับทีนี้หลายๆคนก็ห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวว่าการที่เราใส่แบบเนี้ยทั้งวันทุกวันอย่างเงี้ย
มันจะมาล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวของเรามากเกินไปไหมต้องบอกนะครับว่าทาง VM นะครับได้มาตรฐานเรื่องการจัดการความเป็นส่วนตัวนะครับทั้ง ISO 27001นะฮะแล้วก็ SOC2 Type 2นะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไว้ใจได้นะครับผมไว้ใจได้เลยเรื่องสุดท้ายครับที่สำคัญมากๆหูฟังนะครับขึ้นชื่อว่าหูฟังยังไงเรื่องของคุณภาพเสียงก็ต้องมาก่อนตัวนี้นะครับลำโพงที่ใช้ปล่อยเสียงมาเนี่ยนะฮะขนาด11มิลนะครับเขาบอกว่าจูนโดยทีมงานเสียงระดับมืออาชีพนะครับผมแล้วตัวเสียงที่เขาเปล่งออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีคาแรคเตอร์ที่สว่างกว้างๆซาวด์สเต็ปกว้างๆใสๆสว่างๆเคลียร์ๆนะฮะจะไม่ได้แฟลตแบนเหมือนแบบหูฟัง Open Ear หลายๆรุ่นนะครับจะมีแบบ Eclipse ใช่ป่ะที่เป็นหนีบหูอะไรเงี้ยหรือว่าที่เป็นคล้องหูแบบรุ่นอื่นๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แบนขนาดนั้นนะครับจะมีมิติเสียงอยู่ทำให้สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงแบบปกติที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี้ยได้สนุกสนานดีนะครับแล้วผมจะให้ดูในแอปพลิเคชันนะครับเขาก็สามารถที่จะปรับแต่งอะไรต่างๆได้เยอะพอสมควรอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวแอปใช่ไหมครับมันจะอยู่หน้านี้นะสมมติคุณเข้ามาเนี่ยให้คุณเลือกด้านบนนะครับที่เขียนว่า Open Note เนี่ยเห็นปะมันก็จะมีหน้าการปรับแต่งต่างๆซึ่งถ้าเกิดคุณเลื่อนลงมาปุ๊บตัวนี้จะมี Bluetooth Connection จะบอกว่าผมต่อกับอะไรไว้บ้างนะครับจะมีทั้งแบบเขียนมาชาติ MacBook แล้วก็ตัวมือถือก็คือจะตั้งชื่อว่า Polypic นะครับแล้วก็จะมี Sound Style ตัวนี้จะมี Master EQ ก็คือจะเป็นเสียงจาก default โรงงานปกติเลยจะมี Bass Boost ซึ่งตรงเนี้ยผมชอบมากในการได้ใช้ฟังพอดแคสต์นะครับผมทำไมต้องเน้นย้ำว่าใช้ฟังพอดแคสต์เพราะว่าพอดแคสต์นะครับบางทีที่อัดมาจากไมโครโฟนไดนามิกเนี่ยนะฮะจากช่องต่างๆที่เราฟังเนี่ยนะครับมันจะมีความแบบผุบผับเผอะผะเสียงพูดต่างๆเนี่ยนะครับที่มันมีความนุ่มมีเนื้อเสียงมีความกระแทกของเนื้อเสียงนิดนึงอย่างเงี้ยตัวเนี้ยจะส่งออกมาได้ดีแต่ถ้าเกิดเบสบูสต์เอาไปใช้กับเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับหลายๆเพลงถูกบูสต์เบสจนตัวเบสนะครับมันพร่ามันแบบว่ามีความแตกปลายๆนิดนึงอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าฟังเพลงแนะนำไม่ใช้ Master EQ ดีกว่าแล้วก็จะมีตัว Treble Boost ก็คือจะบูสต์เสียงกลางเสียงแหลมเพิ่มขึ้นมาให้ดังขึ้นซึ่งตัวนี้ผมเฉยๆนะครับแล้วก็จะมี Voice Mode ซึ่งตรงนี้ดีมากในการประชุมในการที่ใช้การประชุมต่างๆแล้วก็อยากที่จะให้เสียงพูดนะครับมันชัดเจนขึ้นก็ใช้ตัว Voice Mode ได้แล้วก็จะมี Custom EQ ก็ปรับได้ละเอียดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเผื่อใครอยากที่จะคัสตอมนะฮะเลื่อนลงมาครับจะมี Gesture ครับผมก็คือจะปรับว่าการกดต่างๆเนี่ยนะครับการบีบกดต่างๆตัวหูฟังเนี่ยกด1ทีรับสายวางสายถ้าเกิดมีสายโทรเข้ามาหรือถ้าเกิดไม่มีสายมันใช้เล่นเพลงหยุดเพลงได้นะครับผมกด2ทีก็คือเปลี่ยนเพลงกด3ทีก็คือข้ามเพลงนะครับไปเพลงก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมี pinch and hold ก็คือว่าถ้าเกิดคุณกดค้างเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้จะตั้งไว้เป็นตัว recording นะครับเอาไว้บันทึกเสียงเวลาที่เราพูดคุยกันนะฮะแล้วก็จะมีการตั้ง voice ตรงนี้นะครับจะเป็น voice command การสั่งงานด้วยเสียงต่างๆซึ่งตรงเนี้ยถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวขณะผมใส่ตอนขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็ยังสามารถที่จะบอกได้ว่าแบบว่าเล่นเพลงนะหยุดเพลงนะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแต่ว่าจะได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็จะมี flat record setting ครับตัวนี้ก็จะตั้งค่า flat record ต่างๆที่ผมบอกไปว่ากดค้างแล้วมันจะบันทึกเสียงให้ตรงนี้ก็มาตั้งค่าได้นะฮะแล้วก็จะมีไฟล์ device ให้เราสามารถกดเล่นเสียงได้ว่าหูฟังเราเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงไหนอยู่สมมติผมกดด้านขวาเห็นไหมมันก็สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าหูฟังเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะเราก็ได้ยินเสียงไปหาเอาได้นะครับแล้วก็จะมี earbud setting นะครับผมตรงเนี้ยจะมีอันเดียวให้เลือกซึ่งตรงนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เอาตัวเนี้ยไปไว้ด้านหน้านะฮะเพราะว่าผมใช้บ่อยมากก็คือตัว increase volume in noisy environment ก็คือเวลาที่เราอยู่ในที่ที่เสียงรอบข้างมันดังมากๆจนเราไม่ได้ยินว่าในหูเนี่ยมันฟังเพลงอะไรอยู่มันพูดอะไรกันหรือประชุมอะไรกันเนี่ยนะครับจะใช้ตัวนี้จะบูสต์เสียงพูดขึ้นมาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมเสียงต่างๆอะไรเงี้ยจะดังขึ้นพอสมควรแต่ก็ต้องแลกกันมานะครับแลกว่าซาวเนี่ยนะครับมันจะลีกออกไปนะฮะทำให้คนข้างๆเนี่ยจะได้ยินว่าเรากำลังฟังอะไรอยู่นะครับผมซึ่งก็ต้องแลกกันมานะฮะก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ
ตัวหูฟังเนี่ยนะครับผมยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับอยู่ที่ IP55 นะฮะก็คือใครที่จะใส่ไปออกกำลังกายไปเล่นฟิตเนสไปวิ่งต่างๆเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะทนน้ำทนเหงื่อได้แล้วผมเนี่ยก็ลองใส่ลุยฝนมาแล้วนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะบันทึกภาพใส่มาให้ดูได้นะครับผมแต่ว่าลองลุยฝนมาแล้วหูฟังก็ไม่เป็นไรเลยนะครับผมไม่เป็นไรเลยสามารถที่จะใช้งานได้ปกตินะฮะแต่ไม่แนะนำให้แบบเอาไปจมน้ำลุยน้ำใส่เล่นสงกรานต์อะไรขนาดนั้นนะครับมันจะไม่ได้กันน้ำแบบโหดอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ออกกำลังกายได้จริงๆซึ่งถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าการใส่หูฟังตลอดเวลาในการประชุมต่างๆมันดูแบบในบางออฟฟิศเนาะมันก็ดูเสียมารยาทดูแบบว่าเอ้ยไม่โฟกัสเพื่อนเหรอคุยกันอย่างเงี้ยนั่งพูดกันอย่างเงี้ยทำไมใส่หูฟังแบบนี้นะฮะก็มีอีกตัวช่วยหนึ่งครับที่ผมแนะนำให้ซื้อคู่กันไปเลยนะครับก็คือตัวนี้ฮะ VM Note Kit ครับ VM Note Kit ตัวเนี้ยเหมือนการถอดฟีเจอร์ AI ของหูฟังไม่ว่าจะเป็น VM Open Note VM Nano Plus เนี่ยนะครับมาใส่อยู่ในอุปกรณ์ตัวนี้ขนาดเท่าแฟลชไดรฟ์ครับหน้าตาแค่นี้เลยนะฮะน่ารักมากพกพาสะดวกแล้วคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะเป็นคอมพิวเตอร์ Mac คอมพิวเตอร์ Windows อะไรเงี้ยนะฮะสมมุติถ้าเกิดคุณใช้คอม Windows ช่อง USB-C เต็มแล้วเหลือแต่ช่อง USB-A ถอดออกมาก็จะเป็น USB-A ครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้กับ Mac นะฮะถอดออกมาอีกชั้นหนึ่งครับปั๊บก็จะเป็น USB-C เหมือนเขามีใส่หัวแปลงมาให้เลยนะฮะแล้วอันมันเล็กมากพกง่ายพกไปไหนก็ได้นะครับผมใส่กระเป๋าเสื้อปั๊บไปเลยอย่างนี้นะฮะก็ได้นะครับพกไปประชุมอะไรต่างๆนะครับตัวนี้นะฮะรองรับการบันทึกเสียงได้ไกลสุด5 เมตรนะครับผม5 เมตรก็คือห้องประชุมห้องหนึ่งเก็บได้หมดนะครับผมเก็บได้หมดเวลาที่เราประชุมมีตติ้งกันบางทีอาจจะมีการแบบว่า brainstorm คุยงานกันเยอะๆหลายๆคนอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะมาช่วยได้แล้วถ้าเกิดคุณใช้คู่กับหูฟัง VM เข้าไปอีกเนี่ยนะครับผมก็จะเหมือนตีบวกเข้าไปนะฮะทำให้การรับเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันกว้างไกลขึ้นสรุปการประชุมได้ดีมากขึ้นนะฮะรองรับการแปลภาษาเรียลไทม์13 ภาษานะครับสามารถเอาไปใช้ได้ทั่วโลกเลยนะฮะตัวเนี้ยดีมากจริงแนะนำให้ซื้อคู่กันไปเลยตัวเนี้ยผมพกติดกระเป๋ามากๆเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ในออฟฟิศเนาะก็ใช้ตัวเนี้ยเสียบคาไว้กับคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมไปที่ไหนก็กดบันทึกการประชุมได้ตลอดนะฮะตัวนี้แนะนำมากๆนะครับตัวโน้ตคิดตัวนี้นะฮะนี่กล่องเขาจะหน้าตาแบบนี้ครับนี่อันนี้คือกล่องตัวโน้ตคิดนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของ Open Note นะฮะนี่ตัวกล่องพรีเมียมมากให้ดูแวบๆนะครับให้ดูนิดนึงนี่อ๋อโคตรเท่นะครับเปิดมาฟ้าบนี่แบบนี้นะฮะตัวกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับเพราะว่าเป็นหูฟัง Open Ear ก็ไม่ต้องมีแบบพวกear tips อะไรอยู่แล้วนะครับผมข้างในก็จะมีสายชาร์จมาให้1เส้นนะฮะประมาณนี้ครับซึ่งผมขอสรุปเลยละกันว่าตัวหูฟังเนี่ยนะฮะ VM Open Note เนี่ยเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าใครอยากได้ซื้อเลยครับถ้าเกิดคุณไม่ต้องมองในแง่ของความเป็นหูฟัง AI อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหูฟังที่ดีอันนึงเลยนะครับเป็นหูฟังออกกำลังกายหูฟัง Activity อันนึงได้เลยใส่ไปเถอะใส่ได้ตลอดเวลานะครับใส่เที่ยวใส่ออกกำลังกายใส่นู่นนี่นั่นคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆนะฮะไมค์ชัดด้วยพอพูดถึงไมค์ขอนิดหนึ่งนะครับไมโครโฟนตัวเนี้ยดีมากจริงๆไม่ได้เจอไมโครโฟนดีๆนอกหูฟัง Apple มานานแล้วนะครับนานแล้วมาเจอตัวเนี้ยเชี่ยหูฟังดีว่ะไม่ดีนะครับตัวนี้แนะนำมากถ้าเกิดใครที่แบบซีเรียสเรื่องไมโครโฟนจริงมันไม่ได้เคลียร์ใสที่สุดในโลกหรอกครับมันไม่ได้แบบใสกิ้งแบบโอ้โหเหมือนคุยจากโทรศัพท์จริงๆไม่ได้ใสขนาดนั้นแต่ว่ามันฟังรู้เรื่องเก็บทุกคำเก็บทุกประโยคได้แบบเนียนกริบไม่คอมพิวเตอร์ไม่โรบอทจนเกินไปฟังลื่นคู่สนทนาสบายหูนะฮะอันนี้แนะนำมากจริงๆนะครับเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับเป็นเสียงที่ผมอัดจาก VM Open Note นะครับผมเสียงเนี่ยก็คือมุ่งตรงเข้าที่หูฟังเลยนะครับมีการเปิดพัดลมอยู่ตรงนี้นะฮะก็แรงพอสมควรนะครับแล้วก็มีการเปิดแอร์ด้วยนะครับก็ลองฟังกันดูว่าการตัดเสียงรบกวนอะไรต่างๆเป็นไงบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ไมโครโฟนเนี่ยดีมากๆนะครับผมเขาอาจจะไม่ได้ใสเคลียร์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ในเรื่องของความเป็นธรรมชาติการเก็บรายละเอียดเสียงต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะใครที่กำลังตัดสินใจกันอยู่แล้วก็อยากได้หูฟังที่เสียงไมค์ดีๆไว้ใจได้ผมฝากตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับฝากกันไปด้วยครับ VM Open Note ฮะสามารถกดได้ที่ลิงก์ตรงไหนวะเดี๋ยวชี้ผิดอีกตรงนี้นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ